ตอนเราทำโครงการขึ้นมาเนี่ยอย่างแรกที่เราคิดเลยว่าอยากให้ทุกที่รสชาติมันเหมือนกันได้ยังไงไม่ว่าจะเป็นการทำซอสที่มีมาตรฐานมากขึ้นการคัตติ้งของวัตถุดิบต่างๆเพื่อให้คงความมาตรฐานสิ่งที่เรานำมาใช้ก็คือเป็นเครื่องปั้นซาลาเปาสามารถทำได้ต่อเครื่องได้ประมาณที่ 5,000 ลูกต่อชั่วโมงเลยนะครับอนาคตนะครับคือเรามองหลายๆขาก็จะมีการเปิดขยายสาขาของติ่มซำมากขึ้น OEM ทำให้ลูกค้าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวติ่มซำหรือเบเกอรี่นะครับรวมไปถึงการกระจายสินค้าออกนอกประเทศด้วยครับหัวเซ็งหงภัตตาคารได้ยินคงต้องคุ้นหูใช่ไหมครับแล้วหัวเซ็งหงติ่มซำล่ะครับคำนี้คงต้องคุ้นหูเข้าไปอีกเพราะว่าคุณผู้ชมน่าจะได้เจอบ่อยๆครับที่ห้างสรรพสินค้าสถานีรถไฟฟ้ารวมไปถึงปั๊มน้ำมันวันนี้แหละครับผมจะพาคุณผู้ชมมาที่หัวเซ็งหงติ่มซำจะพามาดูวิธีการทำติ่มซำแบบละเอียดทุกขั้นตอนเลยครับพร้อมที่จะไปทัวร์กันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วตามผมมาเลยดีกว่าครับหัวเซ็งหงติ่มซำครับเรามาอยู่ที่ไหนครับเนี่ยคุณช้างขอยินดีต้อนรับสู่โรงงานนะครับโครงการของหัวเซ็งหงติ่มซำนะครับโอ้โหแสดงว่าเรามาอยู่ที่จุดเริ่มต้นของความอร่อยแล้วใช่เลยครับผมขออนุญาตย้อนถามนิดนึงนะครับว่าหัวเซ็งหงติ่มซำเนี่ยมีจุดเริ่มต้นมาจากอะไรครับหัวเซ็งหงติ่มซำเป็นแบรนด์จากหัวเซ็งหงนะครับเริ่มต้นแบรนด์นี่ประมาณเมื่อ50 ปีที่แล้วที่เยาวราชนะครับซึ่งเป็นที่แบบว่าเป็นที่สร้างชื่อเสียงของหัวเซ็งหงนะครับซึ่งมีความไว้ใจความไว้วางใจในเรื่องของความอร่อยไม่ว่าจะเป็นกระเพาะปลาติ่มซำหรือว่าปูผัดผงกะหรี่ซึ่งเป็นเริ่มต้นโดยคุณพ่อคุณแม่นะครับเป็นเจนแรกนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีลูกหลานที่กลับมาทำกันก็มีการกระจายสาขาไม่ว่าจะเป็นที่สารยาที่สุขุมวิทแล้วก็เริ่มเข้าไปทำห้างนะครับก็คือมีการพัฒนาสูตรของหัวเซ็งหงติ่มซำนี่แหละที่เริ่มต้นจากที่ Chinatown เยาวราชไปกระจายในหลายสาขาเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายโดยไม่ต้องเดินทางฝ่ารถติดมาถึงเยาวราชแล้วก็มีการพัฒนาในเรื่องของสูตรมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นการทำซอสที่มีมาตรฐานมากขึ้นการเทรนนิ่งของเชฟเพื่อให้ทุกๆสาขาที่เราเปิดเนี่ยมีความอร่อยและมีมาตรฐานที่เท่าเทียมกันแล้วโรงงานที่นี่ล่ะครับเริ่มต้นมากับการทำแบรนด์เลยไหมครับอ๋อไม่เลยครับโรงงานนี่จริงๆแล้วเราเริ่มต้นมาจากคอนเซปต์ที่ว่าเป็นครัวกลางปัญหาที่เจอก็คือในเรื่องของความเสถียรของรสชาติเรื่องของความเสถียรของวัตถุดิบอะไรแบบนี้ก็คือแล้วก็เป็นเรื่องของการ cost center ด้วยเรื่องของต้นทุนเพราะฉะนั้นตอนเราทำโครงการขึ้นมาเนี่ยอย่างแรกที่เราคิดเลยว่าอยากให้ทุกที่รสชาติมันเหมือนกันได้ยังไงและเรื่องที่2ก็คือการคัตติ้งของวัตถุดิบต่างๆว่าจะต้องใส่หมูเท่าไหร่กี่ชิ้นคัตติ้งเป็นยังไงเพื่อให้คงความมาตรฐานเป็นศูนย์กลางในการสั่งวัตถุดิบแล้วก็พวกติ่มซำขนมจีบก็จะทำจากที่ศูนย์กลางครับเพื่อส่งให้ที่หน้าสาขาได้ใช้กันเรื่องราวน่าสนใจมากๆเลยครับตอนนี้อยากเข้าไปข้างในแล้วครับคุณช้างขออนุญาตนำผมไปได้ไหมครับได้เลยครับยินดีมากๆเลยครับคุณโดนัทเรากำลังเข้ามาในโรงงานแล้วมีการแบ่งพื้นที่ยังไงบ้างครับคุณช้างครับผมการแบ่งพื้นที่ของโรงงานนะครับง่ายมากเลยนะครับพื้นที่เราอยู่เนี่ยคือพื้นที่เรียกว่าโซนดิบนะครับแล้วก็จะมีพื้นที่ที่2เรียกว่าโซนสุกแล้วทำไมถึงต้องแบ่งเป็นโซนดิบโซนสุกด้วยล่ะครับหลักๆเลยคือเป็นเรื่องของฟู้ดเซฟตี้และการโฟลว์ของสินค้านะครับว่าสินค้าที่ยังไม่ได้ผ่านการคุกกิ้งหรือผ่านความร้อนซึ่งความร้อนเนี่ยมันจะเป็นการฆ่าเชื้อถ้าเกิดสินค้าที่อยู่ในโซนนี้ในโซนดิบเนี่ยก็คือจะเป็นสินค้าดิบทั้งหมดนะครับเช่นยกตัวอย่างในร้านของติ่มซำนะครับก็จะมีการขึ้นแป้งแล้วก็มาขึ้นรูปในโซนนี้นะครับจนขึ้นรูปเสร็จแล้วก็จะถูกส่งไปถึงตู้นึ่งซึ่งตู้นึ่งเนี่ยเราจะมีการเข้าทางและออกทางหนึ่งซาลาเปาที่ยังดิบอยู่ถูกเข้าตู้นึ่งพอนึ่งสุกแล้วนะครับสินค้าที่สุกแล้วก็จะออกประตูหนึ่งไปในโซนสุกครับคือจะบอกว่าตั้งแต่ผมเดินเข้ามาเนี่ยน่าทึ่งมากโรงงานสะอาดมากๆไม่มีกระทั่งเศษแป้งน้ำสักหยดยังไม่มีเลยทำไมถึงสะอาดขนาดนี้ครับคุณช้างการวางแผนโรงงานเราทำได้ดีตั้งแต่ต้น
ในเรื่องของการเคลื่อนย้ายของแป้งนะครับรวมไปถึงการเคลื่อนย้ายของวัตถุดิบเปียกต่างๆ เช่นไส้ผักต่างๆนะครับการเคลื่อนย้ายจะอยู่ในรถเข็นสแตนเลสนะครับนำไปใช้ในจุดต่างๆของโรงงานคุณช้างครับทีนี้ผมอยากรู้ในส่วนของขั้นตอนการผลิตมีกี่ขั้นตอนยังไงบ้างครับครับผมเดี๋ยวเราเอาตัวสินค้าที่ดีที่สุดของโฮเซ็งฮงเลยแล้วกันนะครับที่ขายดีที่สุดคือจะเป็นตัวซาลาเปานะครับยกตัวอย่างเช่นตัวซาลาเปาไส้หมูแดงตัวนี้เนี่ยเรายังคงการผลิตด้วยกรรมวิธีเดิมอยู่แต่เป็นการแค่ปรับปรุงเอาเครื่องมือที่ทันสมัยนำมาใช้นะครับเริ่มต้นจากการหมักแป้งประมาณ1วันครับในการหมักแป้งต่อล็อตนะครับใช่ครับผมพอเราหมักแป้งเสร็จแล้วนะครับก็คือเราจะมีการทำไส้ที่เป็นไส้หมูแดงสูตรดั้งเดิมของเรานะครับเตรียมเอาไว้ก่อนล่วงหน้าซึ่งตัวไส้เนี่ยมันต้องถูกนำไปชิลก่อนเพื่อที่ว่าจะมาปั้นขึ้นรูปไส้มันจะร้อนไม่ได้สิ่งที่เรานำมาใช้แทนการปั้นมือเมื่อก่อนนะครับก็คือเป็นเครื่องปั้นซาลาเปานะครับซึ่งเครื่องปั้นซาลาเปาเนี่ยสามารถทำได้ต่อเครื่องได้ประมาณที่ 5,000 ลูกต่อชั่วโมงเลยนะครับเยอะมากๆเลยนะครับก็ในเครื่องทำปั้นซาลาเปาเนี่ยง่ายมากก็คือว่ามันจะมีแป้งที่เราทำเต็มสำเร็จแล้วนะครับฟีดเข้าเครื่องแล้วจะมีไส้หมูแดงของเรานะครับสูตรดั้งเดิมก็จะถูกฟีดเข้าเครื่องปั้นซาลาเปาพอออกมาจากเครื่องซาลาเปาเสร็จแล้วเนี่ยทุกลูกของที่ออกมาจากเครื่องนะครับจะมีการชั่งน้ำหนักเช็คเวทนะครับแล้วก็ไปถึงการนวัตกรรมอีกตัวหนึ่งก็คือเรามีตัวสอดกระดาษพอมันออกมาปุ๊บมันสอดกระดาษให้แล้วก็เรียงให้ด้วยแบบนี้ก็แสดงว่าได้คุณภาพแล้วก็ได้รับมาตรฐานเท่ากันทุกลูกใช่เลยครับเพราะมันจะลดการจับต้องมีการเช็คเวทที่แน่นอนนะครับแล้วก็พอมาเป็นซาลาเปาเสร็จปุ๊บมันก็จะต้องผ่านการเข้าเอาซาลาเปาเข้าไปพรูฟในห้องพรูฟหลังจากพรูฟเสร็จประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึง40นาทีก็จะผ่านเข้าในเรื่องของกรรมวิธีนึ่งสินค้าที่ดิบครับจะเข้าจากโซนนี้ซึ่งเป็นโซนดิบถูกผลักเข้าไปในตู้นึ่งอยู่นั้นก็ประมาณสัก10-12นาทีนะครับแล้วมันก็จะออกมาเปิดประตูอีกฝั่งหนึ่งก็เข้าในโซนสุกเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการวางแผนโรงงานล่วงหน้าว่าในเรื่องของโฟลว์ของสินค้าจากโซนดิบไปโซนสุกเนี่ยจะไม่มีการย้อนสอนกันแล้วก็จะลดการจับต้องให้มากที่สุดครับจะพาไปดูกันในโซนสุกครับผมครับช้างครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่โซนสุกแล้วใช่ไหมครับใช่ครับผมซึ่งโซนสุกอาหารทุกอย่างติ่มซำซาลาเปาอาหารหรือเบเกอรี่ครับจะถูกผ่านความร้อนมาแล้วการผ่านความร้อนเนี่ยทำสุกเสมือนฆ่าเชื้อเพราะฉะนั้นโซนสุกนี่จะเป็นโซนที่เซนซิทีฟมากทางผู้บริหารแล้วก็ทางผู้ทรงติ่มซำนะครับก็มีความภูมิใจมากที่ว่าเราสามารถผลิตซาลาเปาขนมจีบที่ผ่านกรรมวิธีนึ่งคูลดาวน์แล้วก็ล็อกความสดสะอาดของเขาเอาไว้นะครับโดยการผ่านเครื่องสไปรัลเป็นการแช่เย็นแบบรวดเร็วนะครับซึ่งมันจะล็อกในเรื่องของรสชาติความสดของซาลาเปานะครับรวมไปถึงสารอาหารต่างๆก็ยังอยู่ครบถ้วนโดยที่ไม่ใช้สารกันบูดเลยครับเพราะฉะนั้นผู้บริโภคสามารถมั่นใจได้เลยว่าสินค้าของเราจะมีความอร่อยเหมือนทานหน้าร้านจริงๆครับใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆครับแล้วอย่างนี้ขั้นตอนต่อไปล่ะครับสินค้าทุกตัวของโฮเซ็งฮงนะครับหลังจากออกมาจากเครื่องสไปรัลแล้วก็จะมีการนำไปตรวจโลหะแล้วก็มีการชั่งน้ำหนักทุกแพ็คเลยนะครับก่อนจะถึงมือผู้บริโภคครับหลังจากสินค้าออกมาเป็นแพ็คแล้วก็ถูกนำไปบรรจุกล่องนะครับแล้วก็ถูกนำไปเก็บในคลังสินค้าของเราซึ่งอุณหภูมิอยู่ที่-25 องศานะครับเพื่อนำส่งลูกค้าต่อไปครับสินค้าทุกอย่างนี่ถูกลำเลียงมาที่นี่ถูกต้องไหมครับถูกต้องครับถ้าอย่างนั้นมีขั้นตอนยังไงบ้างครับสำหรับที่นี่ครับผมที่นี่การทำงานเราจะใช้ความง่ายเป็นหลักนะครับก็คือว่าสินค้าทุกอย่างจะถูกลำเลียงมาที่นี่ไม่ว่าจะเป็นเบเกอรี่อาหารหรือว่าติ่มซำนะครับที่แช่แข็งนะครับก็คือเราจะมีการแบ่งห้องแยกตามอุณหภูมิเช่นสินค้าแช่แข็งเราจะเข้าในคลังแช่แข็งนะครับสินค้าเบเกอรี่เราอยู่ในห้องนี้แหละห้องนี้เป็นห้องที่มีความเย็นและเปิดแอร์ทิ้งไว้นะครับทั้งวันนะครับอยากนำเสนอตัวคลังสินค้าของโฮเซ็งฮงที่เป็นคลังสินค้าฟรอเซนสักนิดนึงนะครับด้วยที่ว่าเพนพอยต์ของเราในโรงงานแรกของเราคลังสินค้าของเราใหญ่ไม่พอมาที่นี่ก็เลยออกแบบดีไซน์คลังสินค้าใหญ่ขึ้นกว่าเดิมถึง5เท่าโดยเราใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Mobile Rack มันจะเป็นแร็กที่สามารถขยับเขยื้อนได้เพื่อเพิ่มปริมาณการจุนะครับในคลังสินค้าทำให้ไซส์ของห้องเย็นลดลงเป็นการประหยัดไฟด้วยครับ
ทางพวกเส้นคงติ่มซำนะครับเราใช้ระบบจัดสินค้าที่เรียกว่า Put to Light นะครับโดยเราจะสแกนจัดได้ที48 สาขาพร้อมๆกันนะครับโดยที่พนักงานจัดสินค้าเนี่ยเขาจะเอาสินค้ามาสแกนที่ระบบแล้วตัวระบบมันจะมีตัวไฟที่โชว์ครับว่าสินค้าที่เขาถืออยู่เนี่ยเขาต้องไปหยอดสาขาไหนบ้างจำนวนกี่แพ็คกี่กล่องนะครับอย่างนี้แสดงว่ามันจะขึ้นหมายเลขขึ้นจำนวนตรงนี้เลยใช่ไหมครับใช่เลยครับทำให้การจัดสินค้าของพวกเส้นคงติ่มซำเนี่ยลดการผิดพลาดแล้วก็จัดได้เร็วขึ้นด้วยครับเชิญเลยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาขาของผู้ทรงติ่มซำนะครับที่อยู่ในปั๊มนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยผมได้ไปดูโรงงานมาแล้วและตอนนี้มาอยู่ที่นี่ผมเห็นมีหลายเมนูมากๆเลยครับคุณช้างมีเมนูอะไรบ้างครับครับผมเมนูที่ยอดฮิตที่นี่นะครับก็คือจะเป็นซาปาหมูสับไข่เค็มนะครับขนมจีบกุ้งทาร์ตไข่ก็อร่อยนะครับรวมถึงเก๊กฮวยก็ตอนนี้ก็แบบว่าร้อนๆมาทานนี่ก็เย็นชื่นใจเลยฮะจะบอกคุณช้างว่าตอนนี้ท้องเริ่มร้องแล้วครับครับผมงั้นเดี๋ยวเรานั่งกันเลยไหมครับได้ครับเชิญครับ12 seconds later แล้วหัวเส้งฮงนี้มีกี่สาขามีที่ไหนบ้างครับครับผมตอนนี้โฮเซลติ่มซำมีทั้งหมด40 สาขานะครับซึ่งจะอยู่ตามโรงพยาบาลห้างสรรพสินค้า BTS MRT นะครับแล้วก็ปั๊มน้ำมันด้วยครับผมแสดงว่าก็หาซื้อทานได้สะดวกมากๆใช่เลยครับถ้าลูกค้าอยากจะได้ติ่มซำอร่อยๆนะครับแป้งซาลาเปาดีๆก็มาสามารถหาทานได้เลยครับแล้วอย่างนี้คุณช้างวางอนาคตของหัวเส้งฮงไว้ยังไงบ้างครับครับผมการที่เราจะดูในเรื่องของตัวหัวเส้งติ่มซำแล้วก็อนาคตนะครับคือเรามองหลายๆขาเช่นเราก็จะมีการเปิดขยายสาขาของติ่มซำมากขึ้นนะครับรวมถึงตอนนี้เรามีธุรกิจโรงงานที่น่ามาตรฐานสูงมากแล้วก็สามารถรับสินค้าตัว OEM ทำให้ลูกค้าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวติ่มซำหรือเบเกอรี่นะครับรวมไปถึงการกระจายสินค้าออกนอกประเทศด้วยครับโดยสเกลที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยอย่างนี้คุณช้างมีที่ปรึกษาหรือมีตัวช่วยอะไรไหมครับครับผมที่ปรึกษาเรามีหลายคนมากเลยนะครับแต่ที่ปรึกษาที่ดีนะครับก็คือเป็นกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมครับช่วยในเรื่องอะไรบ้างครับครับผมเขาก็จะมาดูในเรื่องของการทำลีนโรงงานในเรื่องของการใช้โลจิสติกต้นทุนของคลังสินค้าเป็นยังไงต้นทุนค่าโลจิสติกการจัดส่งเป็นยังไงนะครับรวมไปถึงให้ความรู้หรือว่าเวสในโรงงานเป็นยังไงแต่ที่ทำกันจริงจังมากๆจะเป็นตัวเรื่องของตัว diagram VSM เขาบอกว่าโอเคเนี่ยลองเขียน VSM ของสินค้าตัวหนึ่งขึ้นมาซึ่งทางผมก็เลยบอกว่างั้นก็เอาสินค้าที่เราขายดีที่สุดนี่แหละเราก็เลยให้เขาทำตัว VSM ขึ้นมาว่าการผลิตซาลาเปาหมูแดงลูกหนึ่งเนี่ยตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยมันผ่านกระบวนการอะไรบ้างมีไซเคิลไทม์เท่าไหร่มีวอลลุ่มเท่าไหร่ใช้เวลาเท่าไหร่ในแต่ละขั้นตอนทางกรมเนี่ยเข้ามา analyze ตัว VSM ตัวนี้แหละร่วมกับทางโค้ชเซ้งฮงทางโค้ชเซ้งฮงก็บาลานซ์พนักงานว่าคนที่มาขึ้นรูปน้อยลงมาหน่อยแล้วก็ปรับเปลี่ยนเวลาการเข้างานของทางท้ายไลน์ซึ่งเป็นตัวการแพคเกจจิ้งแล้วก็การเข้าสไปรัลทำให้การขึ้นรูปของซาลาเปายังมากเท่าเดิมอยู่แต่ตัวขนมจีบเราได้เพิ่มขึ้นแล้วแถมลดคนได้ด้วยครับอย่างนี้หมายความว่าช่วยลดต้นทุนในเรื่องของการผลิตถูกต้องไหมครับถูกต้องครับและตัวหนึ่งที่ทางกรมเข้ามาช่วยก็คือใช้หลักการของการถือครองคลังสินค้าและการจัดส่งก็มาดูในเรื่องของการจัดส่งนอกรอบและในเรื่องของการมีต้นทุนคลังสินค้าที่มากเกินไปก็ช่วยประหยัดต้นทุนเพิ่มเงินทุนหมุนเวียนให้กับทางผู้ส่งติ่มซำได้ครับมาถึงคำถามสำคัญบ้างดีกว่าครับคุณช้างอะไรคือหมัดเด็ดของหัวเซ้งฮงครับครับผมหมัดเด็ดของหัวเซ้งฮงนะครับคือเราต้องทำตัวให้เป็นที่หนึ่งในใจของลูกค้าให้ได้ครับพอเขาคิดถึงติ่มซำคิดถึงซาลาเปาคิดถึงเรานะครับการเป็นที่หนึ่งเนี่ยมันรวมถึงคุณภาพของสินค้าการบริการแล้วก็ในเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจด้วยครับเต็มอิ่มกันแล้วนะครับสำหรับที่มาของความอร่อยที่เกิดจากความตั้งใจและการต่อยอดนำเมนูภัตตาคารมาเสิร์ฟให้เราได้ทานกันแบบเอาใจลูกค้ายุคใหม่ที่ทั้งอร่อยคุ้มค่าและดีต่อสุขภาพหัวเซ้งฮงติ่มซำ